ช่วงสงกรานต์หลายคนบอกว่าโอ้ฝนตกหนักมากเลยหลังจากนี้มันจะหมดแล้วหรือยังไม่หมดนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนนะคะในระหว่างช่วงวันที่17จนถึง26เมษายนนี้ค่ะหลังสงกรานต์อากาศจะกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งฝนจะน้อยลงนะบริเวณประเทศไทยตอนบนแต่ว่ายังมีพายุฤดูร้อนบางแห่งในบางวันค่ะส่วนทางภาคใต้ส่วนใหญ่มีฝนนะด้านฝั่งอันดามันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเลยแล้วก็หลังจากนั้นในช่วงวันที่27ถึง29เมษายนก็มีแนวโน้มว่าจะเจอพายุฤดูร้อนอีกครั้งค่ะก็ต้องมีการติดตามข้อมูลกันด้วยนะคะพูดถึงเรื่องฟ้าฝนคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะร้อนใช่ไหมใช่ค่ะดูวันนี้หน่อยส่งท้ายเลยสงกรานต์